เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องของคนตายที่วิญญาณไม่สงบไม่ยอมไปไหนแม้ตายไปแล้วก็ยังไม่ทิ้งร่างของตัวเองสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องของศพที่ไม่ยอมเป็นศพไม่ยอมไปป่าช้าไม่ยอมโดนเผามาเล่าให้ฟังให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามช่องไทยสารแหน่ด้วยนะครับพร้อมกันแล้วมาฟังกันเลยครับผู้เฒ่าท่านหนึ่งเล่าให้ผมกับพิชาฟังว่าสมัยหนึ่งนานมาแล้วหมู่บ้านที่ท่านอยู่นั้นเป็นเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนใครมีเงินก็สามารถทำอะไรตามใจได้ทุกอย่างคนจนคนไม่มีเงินก็ต้องอดทนฝืนใจยอมถูกกดขี่ข่มเหงสารพัดอย่างวันนี้ที่บ้านของกอและก้อนมีงานศพที่บ้านเป็นงานศพของตากำผู้เป็นพ่อทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าพ่อเป็นอะไรตายเพราะตอนที่กลับมาจากทำสวนก้อนและกอก็เห็นพ่อนอนสิ้นใจตายอยู่ในที่นอนของแกทั้งที่ตากำนั้นเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคภัยใดๆอีกอย่างถ้าไม่ถึงเวลานอนตากำจะไม่เข้าไปนอนในที่นอนเด็ดขาดถ้าจะบอกว่าพ่อไม่สบายพ่อเป็นอะไรเพราะว่าก่อนที่พวกเขาจะไปสวนก็คุยกับพ่ออยู่พ่อพร่ำบอกให้พวกเขาสองคนเป็นคนดีอย่าเอารัดเอาเปรียบใครท่าทางของพ่อก็แข็งแรงดีทุกอย่างไม่ได้แสดงอาการว่าจะป่วยเลยแม้แต่น้อยงานศพวันแรกเจ้าหนี้ของพ่อมาร้องตะโกนที่หน้าบ้านเอาสัญญาเงินกู้มากางแล้วบอกว่าอีก3 วันถ้าไม่เอาเงินก้อนใหญ่ที่มีอยู่ในสัญญาไปคืนจะมายึดบ้านยึดที่กอและก้อนนั้นทำอะไรไม่ถูกเสียใจก็เสียใจเพราะพ่อมาเสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วนไม่ทันได้ล่ำลากันด้วยซ้ำชาวบ้านก็บอกให้กอและก้อนจัดงานศพของพ่อให้จบก่อนเรื่องอื่นแล้วค่อยว่ากันกอและก้อนก็เชื่อฟังกอและก้อนตั้งใจทำงานศพของพ่อให้ดีที่สุดเพราะตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นพ่อดูแลกอและก้อนเป็นอย่างดีทั้งสองคนรักพ่อมากตอนจะเผาก็จะบวชหน้าไฟให้พ่อด้วยก้อนก็จะบวชแต่ถ้าบวชทั้งสองคนจะไม่มีคนดูแลงานเมื่อได้เวลาที่จะเคลื่อนศพไปยังป่าช้าเพื่อเผาคนที่ขึ้นไปยกโลงลงมาจากที่ตั้งเพื่อจะหามไปป่าช้าปรากฏว่าทุกคนพบกับความแปลกประหลาดก็คือโลงศพนั้นเบามากๆเหมือนไม่มีศพนอนอยู่ในโลงนั่นเลยเมื่อไปถึงกองฟอนสับเปลือก็เปิดฝาโลงเพื่อจะให้ลูกได้ดูหน้าพ่อเป็นครั้งสุดท้ายปรากฏว่าโลงว่างเปล่ามีแต่ผ้าขาวที่รองศพอยู่ในโลงนั่นสร้างความประหลาดใจตกใจให้กับลูกๆและชาวบ้านเป็นอย่างมากเพราะว่าตอนศพอยู่ที่บ้านก็มีคนเฝ้าอยู่ตลอดไม่ได้ปล่อยให้ศพอยู่อย่างเดียวดายเลยศพหายไปไหนจะว่าคนขโมยจะขโมยศพไปทำไมอีกอย่างเหตุการณ์ศพหายในหมู่บ้านนี้ก็ไม่เคยมีเลยตั้งแต่จำความได้กอและก้อนร้องไห้โฮขึ้นมาอย่างไม่อายใครเลยศพพ่อหายไปไหนจะทำยังไงดีสองพี่น้องนั้นสับสนในหัวใจเป็นอย่างมากเป็นอันว่างานศพวันนั้นไม่เสร็จเพราะไม่มีศพให้เผาชาวบ้านพาก้อนและกอที่บวชเนรหน้าไฟกลับมาที่บ้านเพื่อปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงต่อชาวบ้านหลายคนเห็นว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ปกติเพราะว่าจู่ๆศพจะหายไปได้อย่างไรต้องพึ่งหมอผีชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นแล้วก็มีหลายเสียงของชาวบ้านที่เห็นด้วยเพราะเรื่องแบบนี้จะต้องพึ่งพาไสยศาสตร์ไม่นานหมอผีขุนผู้เข้มขลังก็มาถึงชานเรือนเมื่อหมอผีขุนขึ้นไปบนบ้านก่อนก็เตรียมที่นั่งเตรียมข้าวของที่หมอผีต้องการเพื่อทำพิธีอย่างเร่งด่วนหาศพที่หายไปเพราะถ้าชักช้าศพอาจจะเน่าเป็นที่อุจจาตาก็เป็นได้หรือถ้ามีใครมาสะกดผีไปทำเรื่องไม่ดีก็จะแย่ไม่นานหมอผีก็ออกจากการทำสมาธิสวดคาถาภาษาแปลกๆ
ออกมาทำหน้าครุ่นคิดหมอผีเฒ่าบอกว่าศพหายไปเพราะว่าวิญญาณของตากำมาเอาศพตัวเองไปเหมือนว่าจะเข้าสิงศพของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนสิงศพตัวเองไปทำอะไรกอและก้อนนั้นกุ้มใจเป็นอย่างมากเพราะห่วงทั้งศพพ่อวิญญาณของพ่อว่าทำแบบนี้ทำไมแล้วเราจะทำยังไงดีกอถามขึ้นพอจะตามหาได้ไหมกอถามขึ้นอีกหมอผีจ้องหน้ากอและก้อนแล้วก็พูดขึ้นว่าจะพยายามแล้วก็นั่งบริกรรมหลับตาไปอีกวันนั้นจนเย็นย่ำกอและก้อนก็ยังไม่รู้ว่าศพของพ่อนั้นอยู่ไหนหมอผีก็จนปัญญากลับบ้านไปก่อนพรุ่งนี้จะมาใหม่ชาวบ้านหลายคนรวมถึงนายบ้านก็อยู่เป็นเพื่อนกอกับก้อนที่บ้านเพราะรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่จะต้องดูแลและให้กำลังใจกันเช้าของวันที่3ปรากฏว่าพวกเจ้าหนี้มาที่บ้านของกอกับก้อนพวกมันมากันหลายคนเอาเอกสารหลักฐานการกู้เงินมาด้วยพวกที่มารีบขึ้นมาบนบ้านของกอกับก้อนแล้วก็บอกว่านี่พวกนี้ไม่ต้องใช้แล้วก็ยื่นเอกสารให้กอถือไว้แล้วรีบเดินลงเรือนไปอย่างรวดเร็วสร้างความแปลกใจให้กับกอกับก้อนเป็นอันมากตกดึกของวันนั้นขณะที่กอก้อนและเพื่อนบ้านอีก 2-3 คนที่นอนอยู่ที่บ้านของกอกับก้อนทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงเรียกกอก้อนกอก้อนเสียงร้องนี้ร้องอยู่ 2-3 รอบกอกับก้อนตื่นขึ้นมาจำได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของพ่ออย่างแน่นอนกอกับก้อนรีบลุกเดินออกมานอกชานบ้านมองไปที่หน้าบ้านก็เห็นเงาหนึ่งดำทะมึนยืนอยู่หน้าบ้านกอกับก้อนจำได้ว่านั่นคือพ่ออย่างแน่นอน2 พี่น้องรีบวิ่งลงไปหาพ่ออย่างรวดเร็วก่อนที่จะเข้าไปถึงร่างของพ่อก็พูดขึ้นว่าหยุดอย่าเข้ามายืนอยู่ตรงนั้นแหละลูกพ่อทั้งสองหยุดยืนมองร่างของพ่อตามที่พ่อบอกแล้วน้ำตาของทั้งสองก็หลั่งรินไหลออกมาอีกเมื่อรู้ความจริงว่าทำไมพ่อจึงเสียชีวิตเช้าแล้วกอที่ยังบวชเป็นเณรอยู่กับก้อนน้องชายพร้อมชาวบ้านก็นำศพของพ่อไปทำพิธีเผาจนเสร็จสิ้นในเย็นวันนั้นเมื่อเผาศพของพ่อเสร็จกอก็สึกและกลับบ้านพร้อมกับก้อนเมื่อมาถึงบ้านกอกับก้อนก็เดินขึ้นไปบนบ้านที่หัวนอนของพ่อมีหีบเก่าๆทั้งสองเปิดมันออกแล้วทั้งสองก็เจอกับคัมภีร์ใบลานเก่าๆกอกับก้อนมองหน้ากันแล้วกอก็พูดขึ้นว่าฉันจะเจริญรอยตามพ่อเองเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าทำไมพ่อของพี่กอกับพี่ก้อนจึงตายครับสาเหตุการตายไม่รู้แน่เพราะกอกับก้อนไม่ได้บอกรู้แต่ว่าเมื่อตายแล้วก็ไม่ยอมไปไหนเข้าไปสิงสู่อยู่ในศพของตัวเองออกไปทำสิ่งที่ค้างคาให้จบไม่งั้นก็จะไปไหนไม่ได้แสดงว่าพ่อของพี่กอกับพี่ก้อนสิงศพตัวเองไปที่บ้านของเจ้าหนี้ขี้โกงหรือครับผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชาแล้วก็พูดว่าอันนี้น่าจะใช่เพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาคงไม่ยกหนี้ให้หรอกซึ่งจริงๆแล้วพ่อของกอกับก้อนนั้นจ่ายไปเป็นเงินมากกว่าที่ยืมมาแล้วหลายเท่าแต่พวกเขาก็ยังโกงบอกว่าหนี้ไม่หมดสักทีแล้วคัมภีร์โบราณในหีบเก่าล่ะครับมันคืออะไรไอ้ชาถามขึ้นมันก็คือคัมภีร์เกี่ยวกับจิตและวิญญาณที่เป็นมรดกตกทอดมาแต่โบราณของปู่ย่าตายายผมมองหน้าไอ้ชาแล้วก็คิดขึ้นมาเองว่าจิตนั้นถ้าลองได้ผูกติดกับอะไรแล้วจะไม่มีทางที่จะแก้ไขได้ง่ายๆจนกว่าจะพอใจและปล่อยวางเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องราวแปลกๆหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ